ลมอ่อนพัดโชยมาน้ำตาก็ไหลติดสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับปอนะครับเจอปอที่ไรก็จะพามาตกแต่งห้องครับเพราะคุณกำลังอยู่กับ A Million Ways to be an Interior Designer นะครับ1 ล้านวิธีที่จะทำให้คุณเป็นนักออกแบบได้ด้วยตัวคุณเองนะครับตอนนี้ปออยู่ที่ New Noble ครับรัชดาลาดพร้าวนะครับคอนโดมิเนียมกลางรัชดานะฮะแล้วก็เราจะพามาตกแต่งกันดูซิว่าห้องที่นี่เนี่ยตกแต่งอย่างไรได้บ้างนะครับเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยดีกว่าตรงที่เป็นส่วนของ Dining Room นะฮะ Dining Room เนี่ยก็จะเป็นส่วนเชื่อมระหว่างส่วนต่างๆของห้องนะครับไม่ว่าจะเป็น Living Room ที่อยู่ทางด้านหน้านะครับแล้วก็ห้องครัวที่อยู่ทางด้านหลังแล้วก็ห้องนอนที่อยู่ทางด้านขวามือนี้นะครับลักษณะการจัดของ Dining Set นะฮะก็จะแบบว่าทำให้เป็นตัว Support ตัว Interior นะครับบอกก็จะแบบว่ามีลักษณะของลายแบบเท่ๆนะฮะวางอยู่บนหวายสารอะไรแบบนี้นะฮะโดยที่เราก็เลือกสีที่มันแบบว่าคือโทนห้องนี้มันเป็นโทนสีน้ำตาลสีเทาแล้วก็สีขาวดังนั้นไอ้โทนสีที่มันแบบอยู่ระหว่างกลางแล้วก็ดึงมาใส่ได้นะฮะรวมถึงว่าวิธีการเลือกดอกไม้หรือใบไม้นะฮะโดยแบรนด์นี้มันก็เป็นแบรนด์แบบว่าวัยรุ่นนิดนึงดังนั้นดอกไม้หรือใบไม้ที่เรามาจัดเราก็จะเลือกใบยูคาลิปตัสแบบนี้นะฮะมันก็จะเข้าได้กับทุกคนทุกวัยแล้วก็อยู่กับสไตล์นี้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู living room กันดีกว่านะครับว่าเราจะตกแต่งยังไงดีนะฮะคือเราก็จะเริ่มที่จะแบบว่าใส่สีเข้าไปฮะโดยที่สีของห้องนี้เราเน้นโทนที่เป็นธรรมชาติถูกไหมฮะก็จะเป็นโทนน้ำตาลสีที่เป็น accent ของห้องนี้ก็จะเป็นเขียวแบบตุ่นๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ห้องนี้มันเท่ๆใช่ไหมฮะก็จะมีกราฟิกของหมอนที่สามารถจะมีลายกราฟิกแบบนี้ได้ก็เป็นหมอนที่เป็นกำมะหยี่กับพิมพ์ลายนะครับเพิ่มความแบบสดชื่นนะฮะแล้วก็จะมีตัวดอกไม้นะฮะก็ยังคงคอนเซปต์ของห้องนี้อยู่นะครับมันก็จะเป็นแบบดอกไม้ที่แบบกำลังจะเริ่มบานนะมันก็จะเป็นคอนเซปต์ของการแบบเหมือนอารมณ์แบบว่าใบไม้กำลังแบบผลิบานดอกไม้กำลังจะเริ่มผลิบานนะครับเดี๋ยวปอจะพาไปดูห้องนอนกันดีกว่านะฮะว่าห้องนอนเป็นยังไงนะครับห้องนอนเนี่ยจุดน่าสนใจก็คือมันจะมี walk-in closet ที่เป็นกระจกแบบนี้นะฮะซึ่งความน่าสนใจก็คือว่ามันก็จะทำให้ห้องโปร่งขึ้นนะฮะแล้วก็ตัวห้องนอนเนี่ยตัวเบสเซ็ตนะฮะห้องเนี้ยสีของมันเนี่ยมันจะเป็นโทนแบบตุ่นๆหน่อยเป็นโทนแบบสบายตานิดนึงนะครับปอก็เลือกก่อนว่าโอเคเราอยากได้ความเป็นธรรมชาตินะฮะดังนั้นผ้าที่เราเอามาเป็นเบสเนี่ยฮะก็จะเป็นผ้าลินินนะฮะผ้าลินินเนี่ยคุณสมบัติของมันเนี่ยมันก็จะแบบโชว์เท็กเจอร์ที่มันแบบว่าค่อนข้างที่เป็นธรรมชาตินะฮะเราก็จะเลือกสีหมอนที่แบบว่าเอามาเบรนเข้ากันไม่งั้นไอตัวหมอนกับตัวเตียงเนี่ยก็จะตัดเกินไปกับเฮดบอร์ดแล้วก็จะเลือกหมอนสีเทาเข้มๆแบบนี้นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ accent ฮะ accent ของเตียงนี้ก็จะอยู่ที่เบดรันเนอร์ที่ก็จะออกสีเขียวตุ่นๆซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องเดียวกับหมอนที่อยู่ตรง living room นะครับพามาดูที่ walk-in closet นะฮะที่เป็นกระจกนะฮะวิธีจัดนะฮะก็คือเรียกว่าเราจัดกึ่ง composition นะฮะก็จะมีสูงมีต่ำแล้วก็จะมีกล่องนะครับซึ่งตัวกล่องเนี่ยก็เรียกว่ามือจับเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเท่ๆเป็นไม้ๆแบบนี้นะฮะแก้วที่แบบเป็นสูงเป็นต่ำแบบนี้นะฮะก็คือเรียกว่าเราจัดแบบ composition นะฮะส่วนถาดที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็จะเลือกถาดที่มีลายสารที่เท่ๆขาวดำแบบนี้นะฮะและนี่ก็เป็นห้อง30 ตารางเมตรนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูห้อง34 ตารางเมตร2 ห้องนอนกันดีกว่ามาถึงห้อง2 ห้องนอนกันบ้างนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยสีที่เลือกใช้สำหรับห้องนี้ก็จะเป็นสีเทาแล้วก็สีไม้อ่อนนะครับแต่คอนเซปต์ที่ทำให้ห้องนี้น่าสนใจก็คือว่าการใช้สีสันของแนวออทัมที่กำลังจะมาถึงนะครับเราก็จะแซมไปด้วยสีแดงสีของใบไม้สีน้ำตาลนะครับข้อเด่นของห้องนี้ก็คือว่าการมีเคาน์เตอร์อยู่ตรงกลางแล้วก็ต่อกับตัวของชุดรับประทานอาหารนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนกันดีกว่าว่าเราจะเลือกสีสันยังไงให้เข้ากับแนวออทัมนะฮะโดยรวมแล้วเนี่ยด้วยตัวห้องเนี่ยก็จะเป็นสี
สีของไม้สีอ่อนนะฮะเราก็เลยใช้สีนี้แซมไปที่ตัวของเบสเซตที่อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ตัดกับสีโทปที่เป็นสีเทาแล้วก็เติมแบบมีประกายม่วงๆนิดนึงนะฮะโต๊ะแต่งหน้านะครับเราก็จะเลือกดอกไม้ที่เราเลือกคราวนี้เราเลือกเลือกใบของใบมะกอกนะฮะโดยที่เราก็แซมคาแรคเตอร์ของแนวออทัมเข้าไปนะฮะก็จะเป็นใบไม้ที่แบบออกเป็นสีน้ำตาลขึ้นมาแบบนี้นะครับพาไปดูชุดของชุดรับแขกนะฮะคือห้องเนี่ยมันมีแอคเซนต์ของความสนุกอยู่นะฮะถ้าเราไปซูมไปดูที่ตัวของกระจกนะครับกระจกเนี่ยมันก็จะเป็นกระจกแบบแนวโค้งนะฮะซึ่งมันก็ทำให้ห้องมันดูไม่เรียบนะฮะที่สำคัญก็คือว่ามันทำให้เราสามารถที่จะเพิ่มตัว texture ของกราฟิกเข้าไปได้นะฮะเราก็จะเห็นว่ากราฟิกของห้องเนี่ยก็จะมีลักษณะของเป็นลายตารางขาวดำแบบนี้ได้นะครับเด่นชัดมากก็คือห้องนอนห้องนี้เป็นห้องนอนเล็กนะฮะเราก็ทำให้มันชัดเจนมากขึ้นโดยที่เราก็ใช้ผ้าปูที่นอนที่มันแบบเป็นสีม่วงไปเลยแบบนี้นะฮะมาถึงห้องครัวฮะในปกติแล้วเนี่ยเวลาจัดเซตครัวเนี่ยก็จัดเพื่อให้เป็นแบบ composition แบบนี้ก็จะมีเรียกว่ามีสูงมีต่ำนะฮะมาถึงเคาน์เตอร์ที่เรียกว่าเป็นจุดเด่นแบบนี้นะครับคือเราก็จะเลือกเซตโต๊ะอาหารที่มีผ้าปูแบบนี้นะครับทีนี้มันก็จะเริ่มแบบมีกราฟิกแบบนี้ได้ด้วยเพราะว่าห้องนี้เราทำให้มันสนุกมากขึ้นนะฮะแก้วแทนที่จะเป็นใสๆก็จะเป็นขุ่นๆที่เป็นสีเหลือบๆเขียวๆแบบนี้นะฮะเซตที่เป็นไฮไลท์ของห้องนี้ฮะนั่นก็คือเซตตรงเคาน์เตอร์แบบนี้นะฮะเราจะจัดแบบไหนดีนะครับบอกก็เลือกที่จะมีดอกไม้ซึ่งเราก็ไม่อยากให้แบบมันเป็นดอกไม้มากๆแล้วก็จะเลือกดอกที่เป็นลักษณะของแนวออทัมมันก็จะเริ่มมีสีม่วงมันก็จะเริ่มแบบออกดอกออกไปแซมด้วยสีเขียวแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นแจกันที่เป็นสีเขียวเหลือบๆมีกราฟิกได้ด้วยนะครับคือเข้ามาก็จะรู้สึกถึงแบบว่าความผ่อนคลายความรีแลกซ์นะครับวันนี้ครับพิเศษครับก็บอกจะจัดให้ตัวเคาน์เตอร์เนี่ยที่เป็นเหมือนกับไฮไลท์ของห้องเนี่ยนะครับว่าเราสามารถจัดแบบไหนได้บ้างครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงสำหรับแบบนี้เนี่ยก็มีเหมือนเช่นเคยครับมีแจกันดอกไม้นะครับมีใบไม้ที่เป็นใบที่ออกเป็นกลิ่นอายของแนวออทัมนะฮะส่วนไฮไลท์ของงานชิ้นนี้เนี่ยก็คือรูปทรงของสเกลเจอร์แบบนี้ที่เป็นรูปทรงของเลขาคณิตนะฮะทำมาจากไม้นะครับแล้วก็พ่นสีเป็นโทนสีโทปกับสีเทานะครับและสุดท้ายอันหลังสุดก็จะเป็นรูปฟอร์มที่แตกต่างกันออกไปก็จะเป็นทรงกระบอกแล้วก็มีสเปเชียลก็คือตรงริงอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับที่สามารถจัดสนุกกันได้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเราสามารถจัดอย่างอื่นได้อีกหรือเปล่านะครับผมอาจจะพาไปที่แหล่งขายของตกแต่งบ้านนะครับจตุจักรมาร์เก็ตครับไปดูกันสิว่ามันสามารถซื้อของอะไรเพื่อจะมาตกแต่งห้องของเราเองได้บ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วตามออกกันต่อไปเลยครับมาดูร้านนี้กันเลยเหรอฮะไปดูว่าพอจะหาอะไรไปเพิ่มเติมนะครับไปตกแต่งห้องให้มีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอดูหน่อยนะครับโอเคครับผมร้านนี้ก็แบบว่ามีพวกจานชามช้อนส้อมเนาะมีแบบว่ากรอบรูปสวยดีฮะจริงๆพวกนี้มันเป็นเรื่องของแบบความชอบส่วนบุคคลเนาะแบบว่าเราเลือกของอะไรก็ได้ที่แบบว่ามันทำให้เรารู้สึกแบบมีชีวิตชีวานั้นน่าจะเป็นแบบหลักๆนี่พี่บอกว่านี้ได้นี่เซตนี้ได้มันฟอร์มมันก็จะคล้ายๆกับที่เราเลือกไปอะไรอุ๊ยอันนี้ได้อันนี้เป็นแบบสีที่เข้ากับแนวออทัมเมื่อกี้เลยคือสีม่วงๆนะครับเป็นแนวทรงกลมเนาะแล้วก็ใส่ดอกไม้แบบนี้ได้นะฮะถ้าจะวางให้แบบว่าดูมีมิติก็แบบใส่แบบวางแบบลูกกลมๆแบบนี้น่ารักดีฮะทำมาจากไม้เห็นไหมฮะอันนี้เป็นเซรามิกฮะเซรามิกสีขาวนะครับฟอร์มมันก็คือแบบว่าเป็นฟอร์มแบบสี่เหลี่ยมมาซ้อนกันนะฮะเป็นขั้นบันได
เฮ้ยน่ารักดีฮะตรงกลางมีอะไรฮะตรงกลางเป็นซุ้มดอกไม้น่ารักดีฮะก็แบบทำให้ห้องมาดูมีชีวิตชีวาเนาะอันนี้น่าสนใจนี่ชอบอันนี้เป็นไม้ใช่ไหมครับไม้สักเป็นไม้สักฮะไม้สักเป็นไม้สักจริงนะฮะแล้วก็แบบว่าซ้อนกันเป็นแบบรูปทรงคิดว่ามันก็เป็นแบบคาแรคเตอร์ให้เราแบบสามารถจัดเนี่ยบอกว่าประมาณนี้น่าจะได้น่าจะคุมโทนประมาณนี้นะครับและนี่ก็คือ A Million Ways to be an Interior Designer ครับเพราะมีเป็นล้านวิธีที่คุณจะเป็นนักออกแบบได้ด้วยตัวคุณเองครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับ EP พิเศษนะครับที่พาไปแต่งห้องแล้วก็พามาช้อปปิ้งกันครับว่ามีอะไรที่เราสามารถตกแต่งห้องในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ได้ครับพบกันใหม่คราวหน้านะครับกับป๋อเองครับวันนี้สวัสดีครับ